สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังโฮลวีตนะคะเป็นมินิบักเก็ตนะคะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็เปลือกบางนะคะวิธีทำไม่ยากเลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามค่ะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะเราจะมาทำแป้งเชื้อกันก่อนนะคะอันนี้คือแป้งโฮลวีตนะคะเปิ้ลใช้แบบละเอียดนะคะแล้วก็น้ำค่ะเราจะใส่ยีสต์นิดเดียวนะคะใช้แค่นี้นะคะประมาณแค่1 หยิบมือแบบนี้นะคะคือ1 หยิบมือใส่ยีสต์ลงไปในแป้งค่ะใส่ยีสต์ลงไปในแป้งนะคะจากนั้นคนให้แป้งกระจายตัวค่ะจากนั้นเติมน้ำลงไปค่ะแล้วผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะจากนั้นนะคะพักในอุณหภูมิห้อง1 ชั่วโมงแล้วนำเข้าแช่เย็น12 ถึง 16 ชั่วโมงก่อนนำมาใช้ค่ะถ้าอยากจะใช้ทันทีให้พักในอุณหภูมิห้องประมาณ2 ชั่วโมงก่อนนำมาใช้ค่ะโดยไม่ต้องแช่เย็นค่ะใส่นมลงในอ่างผสมค่ะตามด้วยเกลือยีสต์ผสมให้ทุกอย่างละลายดีค่ะจากนั้นนะคะใส่แป้งเชื้อที่เราทำเอาไว้นะคะลงไปทั้งหมดเลยผสมให้ตัวแป้งเชื้อนะคะกระจายตัวดีจากนั้นนะคะแป้งโฮลวีตค่ะโฮลวีตที่เพิ่นใช้จะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างละเอียดนะคะผสมให้เข้ากันค่ะสูตรนี้แป้งจะค่อนข้างแฉะนะคะแป้งนำขนมปังค่ะจากนั้นนะคะเราจะผสมหรือนวดให้เข้ากันดีนะคะสามารถใช้เครื่องผสมอาหารในการนวดแป้งโดได้นะคะแป้งค่อนข้างแฉะและติดมือนะคะนวดให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะตอนนี้นะคะก็นวดจนเขาเนียนเป็นก้อนดีแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราจะพักแป้งนะคะแป้งติดมือนะคะปกติรวบให้เป็นก้อนค่ะแล้วเราจะพักอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอากาศเย็นแป้งอาจจะขึ้นช้านะคะอากาศร้อนแป้งอาจจะขึ้นไวดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาออกมาขึ้นรูปกันนะคะเราจะแบ่งเป็นก้อนเล็กๆนะคะ8 ก้อนก้อนละประมาณ47 กรัมนะคะใครอยากได้เป็นบักเก็ตยาวๆก็แบ่งเป็น4ก็ได้นะคะหลังจากแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะเราจะไล่ลมนะคะจากนั้นเราจะคลึงเป็นก้อนกลมค่ะเมื่อเราคลึงแป้งเป็นก้อนกลมเสร็จแล้วนะคะทั้งหมดจากนั้นนะคะคลุมผ้าค่ะพักเอาไว้ให้กลูเตนคลายตัวนะคะประมาณ 15-20 นาทีค่ะพักแป้งค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะมารีดขึ้นรูปกันนะคะเปิ้ลจะทำเป็นก้อนเล็กๆนะคะขึ้นรูปวางในถาดอบสำหรับบักเก็ตนะคะถาดเขาจะเป็นโค้งๆแบบนี้นะคะถาดของเปิ้ลเป็นเทฟลอนนะคะจะไม่ติดถาดนะคะถ้าถาดใครที่ไม่ได้เป็นเทฟลอนก็วางกระดาษรองอบนะคะตัดแล้ววางได้นะคะหรือถ้าไม่มีถาดแบบนี้สามารถวางรองบนถาดอบธรรมดาก็ได้ค่ะเราเอาด้านสวยนะคะไว้ด้านล่างรีดค่ะให้กว้างออกไปเล็กน้อยนะคะจากนั้นรีดด้านข้างค่ะให้ยาวๆออกไปตรงกลางจะนูนๆแบบนี้นะคะยาวประมาณ1 คืบนะคะตรงกลางนูนๆนะคะจะเห็นว่ากลางพับค่ะจาก2 ข้างนะคะจากนั้นกดตรงนี้ให้แน่นนะคะหมุนโรค่ะม้วนโรค่ะโรมาก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะเก็บตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะพุงเขาก็จะป่องๆนะคะหัวท้ายก็จะเรียวๆนิดนึงจะได้เป็นทรงแบบนี้นะคะจากนั้นวางเรียงบนถาดอบได้เลยค่ะตอนนี้ก็ขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะจากนั้นเราจะพักแป้งนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะดูให้แป้งโดขยายตัวขึ้นนะคะเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะก่อนนำเข้าอบนะคะเราจะใช้มีดนะคะเป็นมีดโกนหรือ
กรรไกรหรือมีดทำครัวก็ได้นะคะ กรีดด้านบนเล็กน้อยนะคะ จะกรีดเป็นแนวขวางหรือแนวยาวก็ได้นะคะมันจะกรีดทั้งสองแบบนะคะ ด้านบนเราจะสเปรย์น้ำนะคะสเปรย์เยอะๆเลยนะคะ ใครจะตกแต่งด้วยข้าวโอ๊ตหรือธัญพืชด้านบนเพิ่มก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเรานำเข้าเตาอบค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยแล้วก็น่าทานมากๆนะคะ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เปลือกบางๆนะคะ แล้วก็เป็นโฮลวีตด้วยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ